Reaction Queen ราชินีงานจับมือนี่เป็นเพียงแค่2 สมญานามของคาชิวากิยูกิเธอเป็นคนที่มีความรักให้กับการเป็นไอดอลไม่แพ้ใครหน้าไหนไม่จำเป็นต้องเป็นเซนเตอร์แต่เธอก็สามารถทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมาได้และในคลิปนี้เราจะมาเปิดแฟ้มประวัติของคาชิวากิยูกิคาชิวากิยูกิหรือยูกิรินเด็กสาวจากคาโกชิมะเธอเริ่มชอบไอดอลหลังจากที่เธอไปดูคอนเสิร์ตของ Morning Musume ในตอนอยู่ชั้นประถมหลังจากนั้นยูกิรินมักใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหาข้อมูลเกี่ยวกับไอดอลวงนี้เธอนั้นมีชื่อเสียงมากในย่านคิวชูในฐานะโอตะของค่าย Hello Project เรียกได้ว่าณขณะนั้นมีโอตะหญิงอยู่2 คนที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนั่นก็คือโออิตะซัตชิฮาระและคาโกชิมะคาชิวากิซึ่งต่อมาในปี 2005 ยูกิรินได้สมัครวงไอดอลวงใหม่จากอากิฮาบาระ AKB48 การยื่นใบสมัครของเธอผ่านไปได้ด้วยดีแต่แม่ของเธอไม่อนุญาตให้เธอไปโตเกียวทำให้ยูกิรินพลาดการออดิชั่นไปในที่สุดและต่อมาในปี 2006 ในเดือนกุมภาพันธ์ AKB48 ได้เปิดรับสมัครรุ่นที่ 2ซึ่งยูกิรินก็ลงสมัครเหมือนเดิมแต่แล้วก็เป็นอีกครั้งที่แม่ของเธอยังไม่เห็นด้วยจึงไม่อนุญาตให้เธอไปออดิชั่นคราวนี้ในเดือนกรกฎาคมยูกิรินได้สมัครวงไอดอลที่เธอหลงรักมาตั้งแต่เด็กอย่าง Morning Musume ซึ่งเป็นรุ่นที่ 8 ของไอดอลวงนี้โดยที่ยูกิรินนั้นสามารถผ่านไปถึงรอบที่ 3ก่อนที่เธอนั้นจะตกรอบไปจนมาถึงเดือนพฤศจิกายน AKB48 ได้เปิดรับสมัครรุ่นที่ 3ยูกิรินได้บอกถึงความชื่นชอบของเธอที่มีให้กับ AKB48 ให้แม่ได้ฟังจนสุดท้ายแม่ของเธอก็อนุญาตให้เธอไปออดิชั่นจนในที่สุดยูกิรินก็ได้ผ่านการออดิชั่นทำให้เธอได้เป็น AKB48 รุ่นที่ 3ในฐานะของเมมเบอร์ออริจินัลทีม B ต่อมาในปี 2007 คอนเสิร์ตฤดูใบไม้ผลิของ AKB48 โอชิมะยูโกะและอากิโมโตะซายากะไม่สามารถเข้าร่วมคอนเสิร์ตได้ทำให้ยูกิรินและอิโนอุเอะนารุขึ้นแสดงแทนพวกเธอโดยที่ยูกิรินนั้นต้องขึ้นแสดงแทนยูโกะในขณะที่ทีม B นั้นยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำเธอต้องเปิดดู DVD การเต้นของยูโกะด้วยเวลาที่เร่งด่วนเธอต้องจำท่าเต้นจำนวน17 เพลงทำให้เธอต้องซ้อมอย่างหนักเธอต้องจดบันทึกการเคลื่อนไหวของยูโกะแต่เธอก็คิดว่าตำแหน่งของยูโกะนั้นเป็นอะไรที่สนุกวันก่อนคอนเสิร์ตเป็นอะไรที่หนักหนาที่สุดแต่ยูกิรินก็ผ่านบททดสอบบทแรกไปได้ด้วยดีและในเดือนเมษายนยูกิรินก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการร่วมกับเมมเบอร์ทีม B ในสเตจเซชุนเกิลจนถึงเดือนกรกฎาคมยูกิรินได้ติดเซมบัสสึเป็นครั้งแรกในซิงเกิลที่ 4 ของ AKB48 ในเพลง Bingo ซึ่งในซิงเกิลนี้มีเมมเบอร์รุ่นที่ 3 ติดเซมบัสสึอยู่ 2 คนนั่นก็คือยูกิรินและวาตานาเบะมายุซึ่งหลังจากยูกิรินติดเซมบัสสึในซิงเกิลที่ 4 เธอก็ไม่ติดเซมบัสสึอีกเลยจนกระทั่งปี 2008 ในซิงเกิลที่นำกลับมาทำใหม่อย่างซากุระโนะฮานาบิราตาจิยูกิรินก็ได้กลับมาติดเซมบัสสึอีกครั้งต่อมาในเดือนมีนาคมทีม B ก็ได้มีออริจินัลสเตจเป็นของตัวเองในชื่อปัจมะไดฟ์และในปี 2009 กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่ยูกิรินจะได้ออกรายการวาไรตี้ของวงอย่าง AK Bingo ซึ่งก็ได้นำคาแรคเตอร์ผู้หญิงใจดำมาให้กับเธอหลังจากรุ่นน้องเปิดเผยถึงเรื่องที่เธอนั้นไม่ค่อยตอบเมลและในช่วงเดือนมีนาคมยูกิรินก็ได้เซ็นสัญญากับบริษัทเอเจนซี่วาตานาเบะเอนเตอร์เทนเมนต์จนต่อมาเธอได้ถูกเลือกให้เป็นผู้รายงานสภาพอากาศในช่อง TBS รายการฮิโรโอบิถึงยูกิรินจะได้เป็นผู้รายงานสภาพอากาศแต่ก็มีการเปิดเผยจากวาตานาเบะมายุว่าจริงๆแล้วเธอนั้นไม่ได้สนใจเรื่องสภาพอากาศเลยและในเดือนสิงหาคมการเลือกตั้งครั้งที่ 1 ของ AKB48 ในการเลือกตั้งครั้งแรกนั้นยูกิรินได้ไปในอันดับ 9 โดยที่เธอกล่าวว่าเธอนั้นดีใจเป็นอย่างมากไม่คิดเลยว่าจะได้อันดับสูงเท่านี้ขอบคุณแฟนๆทุกคน
เธอจะทำงานให้หนักขึ้นต่อมาในเดือนสิงหาคมคอนเสิร์ตที่นิปปอนบูโดกัง AKB48 ได้มีการปรับระบบใหม่ขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้นั้นระบบกัปตันยังเป็นเพียงแค่ผู้รักษาการซึ่งส่วนมากนั้นมักเป็นเมมเบอร์ที่อายุมากที่สุดโดยในครั้งนี้ถือเป็นการแต่งตั้งกัปตันของแต่ละทีมอย่างเป็นทางการซึ่งยูกิรินนั้นเธอได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันของทีม B ทำให้เธอนั้นกลายเป็นกัปตันทีม B คนแรกอย่างเป็นทางการการทำหน้าที่กัปตันของยูกิรินนั้นจะดูเหมือนเป็นพี่สาวมากกว่าเธอมักห่วงความรู้สึกของเพื่อนร่วมทีมในช่วงแรกเธอนั้นไม่ค่อยออกคำสั่งเหมือนกัปตันเท่าไหร่แต่เมื่อต่อมาเธอเริ่มเห็นศักยภาพของเมมเบอร์แต่ละคนเธอจึงเริ่มมีบทบาทในฐานะกัปตันทีมมากขึ้นและในปลายเดือนสิงหาคมยูกิรินก็ได้ปล่อยโฟโต้บุ๊กเล่มแรกของเธอในชื่ออิโจคาชิวากิยูกิเดสตะซึ่งในเดือนตุลาคมก็ได้มีการปล่อย PV ของเพลงซาโยนาระคิมิโอวัสุเรนายโยของศิลปินคิฟเอทซึ่งยูกิรินก็ได้เป็นนางเอก PV ของเพลงนี้และในช่วงท้ายปียูกิรินยังได้อันดับ1โฟโต้บุ๊กไอดอลแห่งปีจากการจัดอันดับของสถานีโทรทัศน์ TBS อีกด้วยต่อมาในปี 2010 ยูกิรินได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์มาจิซุกะกาโกเอ็นโดยรับบทเป็นแบ็ค1 ใน 4จตุรเทพของชมรมเครื่องเป่าลาปาป้าและในเดือนกุมภาพันธ์ได้มีการปล่อย DVD สำหรับโฟโต้บุ๊กของยูกิรินในชื่ออิโจโกงกวาระกาชิวากิเดชิตะทำให้เธอได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นเพราะเหตุนี้เธอจึงได้อันดับที่ 2จากผลสำรวจระดับชาติในเรื่องบุคคลที่มีชื่อเสียงที่อยากจะเดทด้วยและในการเลือกตั้งครั้งที่ 2 ของ AKB48 ยูกิรินได้ไปในอันดับที่ 8โดยที่เธอนั้นกล่าวว่าตัวเธอนั้นชอบการร้องการเต้นมาตั้งแต่เด็กการเป็นไอดอลทำให้ได้ทำในสิ่งที่เธอรักเธอย้ายมาโตเกียวก็เพื่อสิ่งนี้เธอดีใจที่อันดับของตัวเองนั้นขึ้นมาการเป็นกัปตันทีม B ทำให้เธอนั้นเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างขอขอบคุณแฟนๆทุกคนและในเดือนมิถุนายนได้เกิดซับยูนิตที่มีชื่อว่า Friend Kiss โดยเป็นการรวมตัวของ3เมมเบอร์ได้แก่คุราโมจิอาสึกะทากาโจอากิและคาชิวากิยูกิโดยที่ยูนิต Friend Kiss ได้ออกซิงเกิลแรกในเดือนกันยายนโดยมีชื่อว่าซูโตมาเอะคาระและในช่วงท้ายปียูกิรินยังได้เป็นตัวหลักของรายการวาไรตี้ทางช่อง TBS ในรายการคิสกิเกตเตอร์บัตเบิร์ดและในปี 2011 ยูกิรินได้แสดงละครของ AKB ในเรื่องซากุระการาโนะเทกามิเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนม.ปลายที่กำลังจบการศึกษาแต่ก็พบว่าอาจารย์ประจำชั้นของเธอกำลังป่วยด้วยโรคที่ร้ายแรงทำให้พวกเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองและเข้าใจความสำคัญของการจบการศึกษาต่อมาในเดือนมีนาคมยูกิรินได้เริ่มโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ของญี่ปุ่นอย่างอามีบาบ็อกและได้รับโหวตให้เป็น Entertaining Member อันดับ 2 ต่อจากโอชิมะยูโกะโดยแซงทั้งไมดะอาซึโกะและซัชิฮาระริโนะยูกิรินมีเป้าหมายในอนาคตว่าเธออยากเป็นกัปตันที่ทุกคนยอมรับในตัวเธออยากจะอยู่กับ AKB48 ไปนานๆแต่ถ้าอากิโมโตะเซนเซบอกกับเธอว่าคุณควรจะจบการศึกษาเมื่อนั้นเธอจะจบการศึกษาและกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมและในเดือนเมษายนเพลงของเฟนคิดที่มีชื่อว่าคักโคะวาโรอิ I Love You ได้เป็น Opening Theme Song ของอนิเมะเรื่อง Skate Dance ซึ่งในอนิเมะเรื่องนี้ยูกิรินยังให้เสียงพากย์ตัวละครที่ชื่อฟูจิซากิรูมิอีกด้วยการเลือกตั้งทั้ง2ปีที่ผ่านมาเมมเบอร์ในคามิเซเว่นนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ในปีนี้ยูกิรินได้ทำลายกำแพงนั้นโดยไม่ใช่แค่ติดคามิเซเว่นการเลือกตั้งครั้งที่3ของ AKB48 นั้นอันดับของยูกิรินขึ้นมาอยู่ถึงอันดับที่3จากกระแสความแรงตัวเธอนั้นยังประหลาดใจเธอกล่าวว่าการได้อันดับ3มานี้เธอพอใจมากแต่มันก็ต้องใช้ความพยายามมากเลยทีเดียวปีที่แล้วเธอนั้นได้อันดับที่8เธอเสียใจเป็นอย่างมากมันมีหลายกรณีที่เธอถูกตัดออกเพราะว่างานต้องการแค่7คนแต่ตอนนี้มันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปซึ่งยูกิรินนั้นก็แปลกใจมากที่เธออันดับสูงกว่ามายุยุเพราะเธอคิดมาตลอดว่ามายุยุเป็นคนที่คอยผลักดันทีม B
อย่างไรก็ตามเธอนั้นจะสนับสนุนมายุยุเคารพสิ่งที่มายุยุทำตอนนี้ความสัมพันธ์ของเธอสองคนเหมือนกับแม่และลูกเธอจะเป็นคนคอยผลักดันมายุยุและส่งมายุยุจบการศึกษาและในเดือนกรกฎาคมยูกิรินได้รับบทในละครรีเมคเรื่องฮานาซาการิโนะคิมิตาชิเอะอิเคเมนพาราไดซ์ซึ่งไมดะอาซึโกะก็ได้แสดงละครเรื่องนี้เช่นกันโดยยูกิรินนั้นได้รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อคิชิโนะซาโตะจูริและในเดือนกรกฎาคมได้มีการเปิดเผยถึงผลสำรวจทาง Google ว่ายูกิรินนั้นเป็นเมมเบอร์ AKB48 ที่มีคนค้นหาชื่อมากที่สุดต่อมาในปี 2012 ในเดือนเมษายนยูกิรินได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่วาตานาเบะโปรดักชั่นโดยเป็นเครือแม่ของวาตานาเบะเอนเตอร์เทนเมนต์เอเจนซี่ที่เธอเคยเซ็นสัญญามาก่อนซึ่งก็ได้มีทั้งทากาโจอากิคุระโมจิอาสึกะโอยะชิซุกะและซาโตะนัสึกิที่เซ็นสัญญาด้วยเช่นกันและในกลางเดือนเมษายนโฟโต้บุ๊กเล่มที่ 2 ของยูกิรินได้ปล่อยออกมาวางจำหน่ายในชื่อยูกิรินซึ่งขายไปได้ 82,219 เล่มบวกยูกิรินนั้นเด่นเรื่องการจับมือแฟนคลับมีแฟน AKB48 หลายคนหลังไปจับมือกับเธอต้องเขียนถึงความยอดเยี่ยมของยูกิรินลงไปในบล็อกเธอนั้นสามารถจำชื่อคนที่มาจับมือได้จำได้ว่าคนนี้มากี่ครั้งแล้วทำให้แถวจับมือของยูกิรินนั้นยาวเป็นพิเศษสมกับสมญานามราชินีงานจับมือของเธอและในการเลือกตั้งครั้งที่ 4 ของ AKB48 ในผลด่วนยูกิรินนั้นได้ไปในอันดับที่ 2จึงได้มีการคาดการณ์ว่าเธอนั้นจะมาได้อันดับที่ 1ในวันจริงซึ่งในวันประกาศผลนั้นยูกิรินได้ไปในอันดับที่ 3เท่ากับปีที่แล้วโดยเธอก็ได้กล่าวว่าเธอนั้นต้องการที่จะได้อันดับเพิ่มแต่เธอก็มีความสุขกับอันดับ 3ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับเธอขอบคุณแฟนๆที่ทำให้เธอยังอยู่ในตำแหน่งนี้เธอนั้นภูมิใจในฐานะของไอดอลเธอดีใจที่ได้มาเป็น AKB และในเดือนกรกฎาคมยูกิรินได้มีโซโล่คอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกในชื่อเนเตโมะซาเมเตโมะยูกิรินเวิลด์โดยในคอนเสิร์ตเธอได้รับข้อความจากอากิโมโตะยาสึชิเรื่องโซโล่เดบิวต์ยูกิรินจะมีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองซึ่งเธอยังเป็นเมมเบอร์คนแรกของ AKB48 ที่มี Private Label หรือค่ายเพลงย่อยเป็นของตัวเองโดยที่มีชื่อว่ายูกิรินต่อมาในเดือนสิงหาคมคอนเสิร์ตที่โตเกียวโดม AKB48 ได้มีการชัฟเฟิลทีมโดยมีการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่โดยการยุบทีม4ให้เหลือเพียงแค่ทีม A, K และ B โดยเหตุนี้จึงมีการปรับเปลี่ยนกัปตันทีมซึ่งกัปตันทีม B นั้นได้เปลี่ยนจากยูกิรินเป็นอุเมดะอายากะและยังทำให้ยูกิรินแยกกับวาตานาเบะมายุที่ถูกย้ายไปอยู่ทีม A อีกด้วยและในเดือนกันยายนในซิงเกิลเป่ายิงฉุบของ AKB48 ยูกิรินผ่านไปถึงรอบที่ 4 ของการแข่งขันก่อนที่จะแพ้ให้กับชิมาซากิฮารุกะผู้ที่ชนะในการแข่งขันครั้งนั้นอย่างไรก็ตามมันเพียงพอที่จะทำให้เธอนั้นได้อยู่ในซิงเกิลที่ 29 ของ AKB48 ในเพลง Aen Becher ต่อมาในปลายเดือนตุลาคมในเพลงรองของซิงเกิลอุสะเอสของแต่ละทีมที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ได้ถูกเลือกให้เป็นเซนเตอร์ในเพลงของทีมนั้นๆโดยที่ทีม B นั้นยูกิรินและชิมาซากิฮารุกะได้ถูกเลือกให้เป็นเซนเตอร์ในเพลงที่มีชื่อว่าเซกิโนะมิกาตะจาไนฮีโร่และในที่สุดเดือนพฤศจิกายนโซโล่ซิงเกิลของยูกิรินก็ได้มีการประกาศชื่อและวันวางจำหน่ายออกมานั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2013 โดยที่ชื่อของซิงเกิลก็คือช็อตเค้กต่อมาในปี 2013 ยูกิรินได้รับบทนำเป็นครั้งแรกในละครเรื่องมิเอริโนะคาชิวากิโดยรับบทเป็นคาชิวากิพนักงานในร้านคาเฟ่ที่มีความสามารถในการทำนายชีวิตรักของใครก็ตามที่มาจับมือเธอต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์โซโล่ซิงเกิลของยูกิรินช็อตเค้กก็ได้ปล่อยออกมาวางจำหน่ายทำให้เธอเป็นเมมเบอร์คนที่ 7 ของ AKB48 ที่ได้ออกซิงเกิลเดี่ยวต่อจากอิตาโนะโทโมมิมาเอดะอาซึโกะอิวาสะมิซากิวาตานาเบะมายุซัจิฮาระริโนะและคาซาอิโทโมมิโดยที่ซิงเกิลช็อตเค้กนั้นทำยอดขายไปได้ถึง 127,530 ก๊อปปี้
หลังจากปล่อยโซโล่ซิงเกิลยูกิรินก็ได้มีโซโล่คอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ของตัวเอง โดยที่มีชื่อว่าเนเตโมะซาเมเตโมะยูกิรินเวิลด์มูจุนิซาเทเจ้าโซและในการเลือกตั้งครั้งที่ 5 ของ AKB48 ยูกิรินนั้นก็ได้ไปในอันดับที่ 4 โดยที่เธอก็ได้กล่าวว่าแฟนๆนั้นมักมาบอกกับเธอว่าจะโหวตให้เธอเพื่อเป็นการตอบแทนเธอที่เธอสนับสนุนพวกเขาแต่ความจริงแล้วเธอนั้นรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนมากกว่าในฐานะรุ่น 3 เธอเป็นทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องเธอไม่มีความมั่นใจในตัวเองที่จะไปพูดกับรุ่นน้องเลยเธอไม่สามารถผลักดันพวกเขาได้ทำให้เธอนั้นรู้สึกเสียใจ AKB48 คือที่ที่สำคัญของเธอการได้ทำกิจกรรมต่างๆกับแฟนๆนั้นทำให้เธอมีความสุขมากเป้าหมายของเธอคือการทำให้ AKB48 เป็นวงที่ได้รับความรักต่อจากนี้ไปอีก 5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปีเธอนั้นยังมีความฝันที่จะได้ยินใครบางคนกล่าวว่านานมาแล้วมีไอดอลที่ชื่อคาชิวากิยูกิเธอเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆตอนนี้เธอได้อันดับที่ 4 รอบตัวเธอนั้นมีเพื่อนๆแฟนๆและสตาฟที่คอยสนับสนุนเธอจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดต่อมาในเดือนตุลาคมซิงเกิลเดี่ยวลำดับที่ 2 ของยูกิรินก็ได้ปล่อยออกมาโดยมีชื่อว่า Birthday Weddingและหลังจากปล่อยโซโล่ซิงเกิลลำดับที่ 2 ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนยูกิรินก็ได้มีโซโล่คอนเสิร์ตซึ่งเป็นครั้งที่ 3 ของเธอในชื่อเนเตโมะซาเมเตโมะยูกิรินเวิลด์โมโตะมุจุนิซาเซเจ้าโซและในช่วงท้ายปียูกิรินได้รับบทเป็นตัวละครหลักในเรื่องทาการินสปินออฟของละครเรื่องกาลิเลโอในบทเอจิมะชิฮิโร่ตำรวจที่มาสืบสวนคดีฆ่าตัวตายของนักเรียนที่มีเงื่อนงำเกี่ยวกับวิดีโอที่เธอดูจากสิ่งที่มีชื่อว่า DVD สาปแช่งต่อมาในปี 2014 ในเดือนกุมภาพันธ์ณอีเวนต์ Request Hour AKB48 ได้มีการชัฟเฟิลขึ้นอีกครั้งนอกจากการที่วาตานาเบะมายุจะกลับมาทีม B แล้วยังมีประกาศให้ยูกิรินควบวงกับ NNB48 ทีม N อีกด้วยโดยที่เดือนเมษายนยูกิรินก็ได้เดบิวต์ในฐานะเมมเบอร์ NMB48 ที่คอนเสิร์ตไซตามะอารีนาและในการเลือกตั้งครั้งที่ 6 ของ AKB48 ยูกิรินกลับขึ้นมาในอันดับที่ 3 อีกครั้งโดยยูกิรินก็ได้กล่าวว่าเธอดีใจที่สามารถอยู่ในอันดับที่ 3 เธอนั้นไม่ชอบการต่อสู้หรือการแข่งขันแต่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ทำงานหนักอยู่ทุกวันนี้เพราะการสนับสนุนของแฟนๆเมื่อไรก็ตามที่เจอความยากลำบากหรือช่วงเวลาที่เจ็บปวดถ้าฟังเพลง AKB มาดูการแสดงของพวกเธอหรือเมื่องานจับมือหวังว่าแฟนๆจะมีกำลังใจมากขึ้นปีที่แล้วเธอพูดว่า AKB คือที่ที่สำคัญสำหรับเธอแต่สำหรับงานจับมือนั้นมันสำคัญมากๆเช่นกันมันเป็นที่ที่พิเศษทำให้เธอนั้นได้พบแฟนๆโดยตรงได้มองตาโต้ตอบกันแฟนๆนั้นมอบความแข็งแกร่งให้กับเธอจะพยายามให้หนักขึ้นตอนนี้เธอได้ควบวงกับ NMB48 เธอมีรุ่นน้องเพิ่มขึ้นขอบคุณที่ทุกคนดูแล AKB โปรดสนับสนุนพวกเธอต่อไปด้วยและในช่วงท้ายปี NMB48 ได้ออกซิงเกิลที่ 10 โดยมีชื่อว่าราชิกุไนซึ่งเป็นซิงเกิลแรกของยูกิรินในเซมบัสึของ NMB48และต่อมาในปี 2015 การเป็นเซนเตอร์ครั้งแรกของยูกิรินในซิงเกิลที่ 39 ของ AKB48 ในเพลงที่มีชื่อว่า Green Fat โดยที่เธอเป็นดับเบิลเซนเตอร์คู่กับโคจิมะฮารุนะและในปลายเดือนมีนาคม AKB48 ได้มีการชัฟเฟิลเกิดขึ้นโดยมีการประกาศให้การควบวง NMB48 ของยูกิรินเป็นอันยกเลิกและเปลี่ยนให้เธอไปควบวงกับวงน้องสาววงใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งอย่าง NGT48 แทนและในการเลือกตั้งครั้งที่ 7 ของ AKB48 ยูกิรินได้ไปในอันดับที่ 2 โดยเธอก็ได้กล่าวขอบคุณสำหรับอันดับที่สูงสุดที่เธอเคยได้มา
ขอบคุณที่ทำให้เธอสามารถยืนอยู่บนเวทีในบ้านเกิดของเธอคิวชูแต่ก็เศร้านิดหน่อยที่อีกก้าวเดียวก็จะถึงฝันแล้วแต่กับอันดับ2นี้เธอได้พึ่งพาเมมเบอร์หลายคนสำหรับการจบการศึกษาของทาคามินะตั้งแต่ทาคามินะอยู่ที่นี่เธอเป็นเหมือนหัวใจสำคัญแต่เพื่อที่จะไม่ให้โยโกยาม่ายุยโซคันโตคุคนต่อไปลำบากเมมเบอร์แต่ละคนต้องแบกรับภาระให้ได้ AKB48 จะยิ่งใหญ่กว่านี้แน่ปีที่แล้วเธอได้ควบวงกับ MNB48 ทำให้เธอได้เรียนรู้อะไรมากมายปีนี้เธอจะเป็นส่วนหนึ่งของวงน้องสาววงใหม่อย่าง NGT48 เธอจะทำให้ NGT48 ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหลังจากจบการเลือกตั้งไม่กี่วันยูกิรินก็ต้องเจอบทเรียนชิ้นสำคัญหลังจากที่บุญชุนรายสัปดาห์ได้ลงรูปหลุดของเธอที่ถ่ายกับนักร้องของค่ายจอห์นนี่เอนเตอร์เทนเมนต์ทำให้เธอต้องเก็บตัวเงียบไปสักพักถึงจะไม่มีคำแถลงและไม่มีการลงโทษแต่เหตุการณ์นี้ก็สร้างความเสียหายให้กับยูกิรินจนในวันแสดงเทยเตอร์มีแฟนๆมาให้กำลังใจยูกิรินบอกถึงการให้อภัยทำให้เธอนั้นต้องหลั่งน้ำตาออกมาระหว่างการเต้นเพราะความรักและกำลังใจที่แฟนคลับมีให้กับเธอและต่อมาในเดือนสิงหาคมซับยูนิตอย่างเฟนคิดก็ได้ประกาศยุติกิจกรรมโดยในเดือนพฤศจิกายนพวกเธอได้จัดคอนเสิร์ตครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่ไซตามะซุปเปอร์อารีนาต่อมาในปี 2016 ยูกิรินได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นทีม N3 ในฐานะเมมเบอร์ของ NGT48 โดยในเดือนมีนาคมได้มีประกาศว่ายูกิรินจะมีการทัวร์คอนเสิร์ตโดยเริ่มต้นที่เดือนเมษายนและเริ่มต้นทัวร์คอนเสิร์ตตั้งแต่นิกาตะไล่ไปโอซาก้านาโกย่าโตเกียวจบด้วยคาโกชิมะและในการเลือกตั้งครั้งที่ 8 ของ AKB48 ยูกิรินนั้นทำไปได้ในอันดับที่ 5 โดยเธอกล่าวว่าในผลด่วนเธอนั้นได้ไปในอันดับที่ 6 มันทำให้เธอตื่นเต้นมากๆแต่เมื่อผลจริงออกมาเธอได้อันดับที่ 5ทำให้เธอนั้นรู้สึกโล่งใจขึ้นมากๆขอบคุณที่ทำให้เธอยืนอยู่บนเวทีด้วยรอยยิ้มได้ในปีนี้มีคนถกเถียงกันมากมายว่าเธอจะลงเลือกตั้งหรือไม่แต่เธอก็ตัดสินใจลงเลือกตั้งเพราะจัดที่นิกาตะการมีตำแหน่งควบวงกับ NGT48 ทุกคนในนิกาตะต้อนรับเธอจะอยู่เคียงข้างและตอบแทนน้ำใจพวกเขาการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเมมเบอร์ NGT เธอมั่นใจว่าหลายคนมีความกังวลจนถึงตอนนี้เธอลงเลือกตั้งมา8 ครั้งแล้วเธอเชื่อว่าที่นี่มีเวทมนต์ทำให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยความรักที่มีให้กับ AKB เธออยากจะหล่อหลอมความรู้สึกนี้ให้กับรุ่นน้องโยโกยาม่ายุยโซคันโตคุจะเป็นผู้นำสิ่งใหม่ๆมาอย่างแน่นอนผลเลือกตั้งวันนี้เธอคิดว่าเหล่ารุ่นน้องได้แซงเธอไปแล้วเธอนั้นจะต้องตั้งเป้าหมายไปข้างหน้าหวังว่าแฟนๆจะสนับสนุนเธอต่อไปและในปลายเดือนกรกฎาคมยูกิรินได้รับบทนำในละครเวทีมาจิสุกะกาคุเอ็น Lost in Supermarket ต่อมาในปี 2017 NGT48 ได้มีซิงเกิลแรกของพวกเธอโดยเป็นซิงเกิลที่มีชื่อว่าเซชุนโทเกะซึ่งก็เป็นซิงเกิลแรกของยูกิรินในฐานะเมมเบอร์ NGT48 เช่นกันซึ่งในการเลือกตั้งปีนี้ยูกิรินนั้นไม่ได้ลงเลือกตั้งในขณะที่ในการเลือกตั้งลูกสาวของเธออย่างวาตานาเบะมายุได้ประกาศจบการศึกษาอย่างไรก็ตามยูกิรินก็ได้ทำตามที่ตัวเองเคยบอกไว้ว่าเธอจะเป็นคนส่งมายุจบการศึกษาต่อมาในปี 2018 ครั้งแรกของยูกิรินในการโซโล่คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศโดยที่เธอได้มีการแสดงมินิคอนเสิร์ตที่เซี่ยงไฮ้และในเดือนเมษายนได้มีการประกาศว่ายูกิรินจะมีการโปรดิวซ์สเตจสำหรับ AKB48 รุ่นที่ 16 และ Daft Member รุ่นที่ 3 โดยที่มีชื่อว่า Idol Sukyochu โดยเริ่มต้นวันแรกที่ต้นเดือนพฤษภาคมและในปลายเดือนเมษายนยูกิรินได้เป็นนางแบบ Exclusive ให้กับชุดชั้นในยี่ห้อดังของญี่ปุ่น Ravijo ถือเป็นการสลัดคราบน่ารักสู่ลุคผู้ใหญ่ของยูกิรินซึ่งในเดือนมิถุนายนหลังจากอยู่กับ AKB48 มานานยูกิรินก็ได้ออกหนังสือ
สำหรับเด็กผู้หญิงที่มีความฝันอยากเป็นไอดอลโดยที่หนังสือมีชื่อว่าไอดอลุตันโจกนะวัตชิวะ AKB48 ตัวนี้ซึ่งในเดือนสิงหาคมอีกครั้งกับการโซโล่คอนเสิร์ตที่เซี่ยงไฮ้โดยที่ภายหลังได้ขยายทัวร์ไปที่อื่นอย่างฉงชิ่งไต้หวันและฮ่องกงโดยในท้ายปียูกิรินก็ได้ออกซิงเกิลเดี่ยวลำดับที่ 3 ของเธอหลังจากทิ้งช่วงห่างมานานในเพลงโซเคนนาอิคิมิโดยที่เพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องโคโนะโคอิวัตสึมินานุกะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ยูกิรินเล่นเช่นกันต่อมาในปี 2019 ได้มีการประกาศถึงการควบวงของยูกิรินกับ NGT48 เป็นอันยกเลิกซึ่งในเดือนพฤษภาคมหลังจากการแสดงสเตจจบการศึกษาของมัตสึมุระคาโอริจบลงทำให้ยูกิรินนั้นกลายเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของ48 Group หรือไซเนนโจซึ่งในเดือนมิถุนายนอีกครั้งกับการโปรดิวซ์สเตจของยูกิรินในชื่อโบกุโนะนัสึกะฮาจิมารุโดยมีเป้าหมายให้เมมเบอร์ในวงได้สับเปลี่ยนการแสดงบนสเตจมากขึ้นโดยตอนนี้นั้นยูกิรินก็ยังคงเป็นเมมเบอร์ของ AKB48 อยู่ในวัย 28 ปี โดยที่เธอต้องการอีก 2 ซิงเกิลในการแซงสถิติติเซมบัสึซิงเกิล AKB48 ที่โคจิมะฮารุนะทำไว้ 46 ซิงเกิลโดยทุกวันนี้เธอก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบการศึกษายังคอยบอกเสมอว่ายังสนุกกับชีวิตไอดอลอยู่จากฝันของเด็กคนหนึ่งที่อยากเป็นไอดอลก้าวเข้าสู่ AKB48 ได้มีทั้งซิงเกิลเดี่ยวและคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองกลายเป็นเมมเบอร์ที่เป็นคนสำคัญของ AKB48 คอยผลักดันรุ่นน้องแม้จะไม่ได้เป็นเซนเตอร์แต่ก็สามารถที่จะเปล่งประกายออกมาได้แม้เวลาจะผ่านไปความยิ่งใหญ่ของ AKB48 ได้ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นแต่เธอก็ยังคงอยู่กับ AKB48 และนี่คือไอดอลเหนือการเวลาคาชิวากิยูกิ